สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแก้ topology ของวัตถุจากงาน Boolean Workflow เพื่อใช้กับ sub-d modifier นะครับไปรับชมกันได้เลยครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยอ็อบเจกต์ชิ้นแรกนะครับอันนี้ผมไปเจอมาจากช่องของ George Campbell นะครับที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Benderbox นะครับอ็อบเจกต์ตัวนี้เนี่ยเวลาผมทำการ Boolean รวมเข้าไปแล้วนะครับ ปัญหาที่เราจะเจอเลยนะครับในการ Clean up ก็คือเราต้องพยายามนะครับแก้ไขตรงเนี้ยให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราเพิ่ม Support Edge เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ลองค่อยๆดูนะครับเพิ่มเวลาเราเพิ่ม Edge Loop นะครับเราก็ต้องคำนึงถึง ระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในอุดมคติของการแก้ไข topology นะครับ เวลาผมเพิ่มนะครับ ผมก็จะเล็งนะครับ แล้วก็ลองวาง แล้วก็เชื่อมนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเพิ่ม Edge Loop ได้แค่อันเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปเพิ่มมากนะครับเราอาจจะต้องทำการ Clean เพิ่มไปอีกนะครับเสร็จแล้วเราก็พยายามกระจาย Edge นะครับแล้วก็ลองนับดูอีกทีนะครับถ้ามัน39เนี่ยเราไม่สามารถใช้คำสั่ง Git Fill ได้นะครับเป็น40โอเคเราลอง Insert มาทีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ Release ไปนะครับเราก็ใช้ Git Fill นะครับโอเคจากนั้นเราเพิ่มนะครับ Support Edge โดยการมาที่ Select แล้วก็ Sharp Edge นะครับแล้วก็เช็คดูว่ามันเลือกได้ถูกต้องไหมนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับเวลาเพิ่มเนี่ยตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันอาจจะเจอปัญหาได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีระยะห่างนะครับของตัวเฟสเนี่ยที่น้อยนะครับ เราลองใส่ sub-d modifier ลงไปแล้วก็เช็กนะครับโอเคอันเนี้ยถือว่าออกมาดูใช้ได้ดูดีนะครับแต่เราสามารถ
improve นะครับตัว topology นะครับให้มันโฟลว์ได้สวยกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็น flat surface นะครับแล้วก็ไม่มีการ deform เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขมันมากสักเท่าไรให้พยายามเนี่ยเราวาง edge flow นะครับแล้วก็ edge distribution ให้ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าตรงจุดไหนเนี่ยที่มันเป็น flat surface แล้วอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปเพิ่มอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราเพิ่ม edge นะครับเพื่อกระจายให้มันเท่ากันนะครับบางครั้งเนี่ยเพิ่มมากเกินไปนะครับมันอาจจะเกิดปัญหาได้เราก็เพิ่มแค่อันเดียวนะครับเวลาใส่ sub-D ออกไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยระยะห่างมันอาจจะมากไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ต่อกันที่วัตถุชิ้นที่2นะครับวัตถุชิ้นนี้นะครับเวลาเราจะทำการบูลีนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดหรือการรวมเข้าด้วยกันนะครับผมแนะนำว่าให้เราวางณจุดตัดนะครับจะเห็นว่าผมวาง edge นะครับให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพื่อให้การ clean up ของเราง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมจะรวม วัตถุเข้าไปนะครับแล้วก็แอปพลายนะครับตัวบุหรี่นะครับจากนั้นเรามาดูนะครับตัว Vertice นะครับทั้ง2องอันจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะทำการนะครับรวม2จุดเข้าด้วยกันนะครับผมแนะนำว่าอาจจะรวมให้มาที่ Merge to Center นะครับ เพื่อให้มันเฉลี่ยนะครับให้เสียความโค้งไปน้อยที่สุดนะครับเวลากดรวมนะครับกด2ตัวนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะใช้ Machine Tools นะครับผมกด Shift 1นะครับมันจะรวมมาที่ตรงกลางนะครับเสร็จแล้วเราก็แค่นะครับทำการเชื่อมจุดนะครับที่เหลือนะครับ ให้ได้เป็นคอร์นะครับตัวนี้ผมจะใช้ Add-on นะครับ Nsolve นะครับก็จะสะดวกกว่านะครับเวลาผมเช็กนะครับตรงไหนมันเป็น N-Gon เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับตรงไหนเป็นไตรมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับโอเคเวลาเราเพิ่ม Edge Loop นะครับเราก็เฉลี่ยให้ระยะห่างนะครับของแต่ละช่องเนี่ยมันดูเท่าๆกันนะครับ โอเคแล้วก่อนที่เราจะปิดใช้คำสั่ง Git Fill ตรงนี้เนี่ยเราลองดูก่อนว่าจำนวน Vertice เนี่ยมันมีอยู่เท่าไรนะครับเราจะได้เพิ่มไปถูกนะครับโอเคเรามานับดูนะครับมี34แล้วเราลองใช้นะครับคำสั่ง Git Fill แล้วก็ลองปรับดูนะครับหามุมนะครับที่คิดว่ามันได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนะครับ โอเคผมเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับส่วนตัวตรงนี้นะครับก็แก้ topology นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ปรับนะครับตรงนี้เวลาเรากรีดฟิลลงไปเนี่ยพยายามนะครับให้เส้นแบ่งตัดเนี่ยมันตัดที่ตัวนะครับอ่า World Origin นะครับเวลาเราใช้คำสั่ง Symmetrize เนี่ยมันจะไม่เพี้ยนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่นะครับอาจจะมองข้ามไปนะครับผมก็เหมือนกันนะครับแล้วเราก็เลือก Sharp Edge นะครับหรือ Edge ตรงส่วนไหนเนี่ยที่เราอยากจะให้มันคมนะครับแล้วก็เลือกนะครับพอเลือกเสร็จนะครับก็เพิ่ม Support Edge นะครับเข้าไปพอเพิ่มเสร็จแล้วก็ลองเพิ่มนะครับ
Sub Demodifier นะครับโอเคแล้วเราก็เช็กนะครับเปลี่ยนมาที่ Matte Cap เป็น Matte Cap ตรงไหนก็ได้นะครับที่ให้มีความเงานะครับหรือว่าจะใช้เป็น Matte Cap ประเภทตัวนี้เป็นลายนะครับมันก็จะเช็กนะครับพื้นผิวความโค้งได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ถือว่าออกมาดูดีนะครับแล้วก็มีตัว Edge Flow ที่โอเคถือว่าโอเคตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไรนะครับ เราอาจจะต้องไปเวลาเพิ่ม Age Loop อะเราอาจจะต้องคำนวณจำนวน vertices กันอีกครั้งนะครับเพื่อให้มัน Grid Fill ได้สวยกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ชิ้นที่2โอเคแล้วง่ายๆก็คือเวลาเราวางนะครับตัว Boolean นะครับพยายามให้มันณจุดตัดนะครับจำไว้เสมอนะครับณจุดตัดยิ่งใกล้เคียงเท่าไรยิ่งดีนะครับ มาต่อกันที่วัตถุลำดับที่3นะครับตัวนี้อาจจะดูง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผมจะแสดงให้ดูด้วยการรวมนะครับ Boolean นะครับอ็อบเจกต์2ตัวนี้เข้าด้วยกันแล้วก็apply modifier เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่าตัวชิ้นงานมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะรวมนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เห็นไหมครับตัวนี้ตัว Phase นะครับมันกลับด้านกันอยู่นะครับเวลาเราใช้บุหรี่เนี่ยมันจะเกิดอาการเพี้ยนแบบที่ผมแสดงให้เห็นแบบเมื่อกี้นะครับคือมันไม่สามารถบูล e ได้อย่างถูกต้องนะครับเรานะครับต้องสลับ Phase นะครับกลับมานะครับ เมื่อเราสลับเฟสกลับมาเสร็จแล้วนะครับเราลองแอ p พลายบูลีนไปดูนะครับแล้วลองส่องเห็นไหมครับข้างในเนี่ยมันจะไม่มีชิ้นงานส่วนเกินเข้ามานะครับโอเคเราก็เริ่มนะครับ Clean Topology นะครับวิธีการ Clean นะครับงานชิ้นนี้อันดับแรกเลยนะครับให้เรานะครับเพิ่ม Support Edge เข้าไปก่อน ที่ผมบอกให้เพิ่ม Support Edge เข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเช็กนะครับจำนวน vertices ที่เราต้องการใช้นะครับติ๊กมาที่ติ๊กเอา loop slide ออกนะครับเพื่อที่จะให้มันเพิ่ม Support Edge ได้สวยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับโอเคเวลาเราเชื่อมเนี่ยถ้าเราไม่เพิ่ม Support Edge ไปก่อนแล้วเราทำการเชื่อม vertices ทั้งหมดclean topology ไปก่อนแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเกิด vertices ส่วนเกินที่เราต้องมา clean up ทีหลังนะครับอ่าเราทำการต่อนะครับเสร็จแล้วเรามานับจำนวน vertices ที่เหลือคือ3นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับ loop cut ไป3นะครับแล้วก็ทำการต่อนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้8นะครับแล้วก็เพิ่มไป8แล้วก็ต่อนะครับส่วนด้านในครับง่ายๆนะครับก็ลอง Grid Fill ดูว่ามันจะ Grid Fill ได้สวยไหมเราปรับ โอเคอันนี้ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่ม loop cut นะครับข้างนอกนี้เพิ่มแค่อันเดียวพอนะครับแล้วก็ใส่ sub demodifier นะครับอ่าอันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการคลีนง่ายๆสำหรับวัตถุชิ้นนี้นะครับก็คือ
เราต้องดูว่าจำนวน VTC เนี่ยที่ต้องใช้นะครับให้คาดเดาก่อนเลยว่าถ้าเราเพิ่ม Support Edge เข้าไปเนี่ยมันจะมี VTC เนี่ยเพิ่มขึ้นมา2จุดเนี่ยมันรองรับกับVTC ของตัว Sphere ด้านนอกไหมถ้ามันรองรับเราลองเพิ่ม Edge Support Edge เข้าไปแล้วก็ต่อนะครับเข้าด้วยกันก่อนแล้วก็นับจำนวน VTC ที่เหลือแล้วก็ค่อยเพิ่ม Loop Cut เข้าไปนะครับอันนี้จะง่ายนะครับ วัตถุชิ้นสุดท้ายนะครับของบทเรียนในวันนี้ก็จะเป็นการรวมนะครับชิ้นงานนะครับทั้ง3เข้าด้วยกันแล้วเรามาดูนะครับวิธีการเพิ่มนะครับอันนี้ผมจะบูลลีเข้าด้วยกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราต้องนับนะครับจำนวน vertices นะครับว่ามีเท่าไหร่มี12นะครับตัวนี้ผมเพิ่มไปทั้งหมด24นะครับเพื่อที่จะให้มันต่อนะครับ ครึ่งหนึ่งให้ได้ข้างบนนะครับผมก็จะทำการนะครับก่อนต่ออย่าลืมนะครับเช็ค Fade Orientation ก่อนนะครับว่ามัน Flip ได้ถูกต้องไหมนะครับแล้วก็ Boolean รวมไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ Apply Boolean ลงไปนะครับวิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าผมทำการวางนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว OTC มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับโอเคเสร็จแล้วผมอยากจะให้มัน Symmetrize ได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็จะทำการหมุนนะครับให้มันเรียงนะครับมาที่แกน Y นะครับเวลาผมก่อนเสร็จแล้วผมต้อง Apply All Transform ไปด้วยนะครับโอเคอันนี้ผมก็สามารถ Symmetrize ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับอันดับถัดมานะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างนะครับผมแนะนำนะครับ ควรเพิ่ม Loop Cut นะครับวางไว้สักประมาณนี้อันหนึ่งนะครับด้านล่างก็เพิ่มลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมถึงต้องเพิ่มนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมเหมือนเดิมผมจะเลื่อนนะครับให้ Loop Cut ตัวเนี้ยขึ้นมาด้านบนสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะพยายามกระจาย Edge ให้มันเท่ากันมากที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะกว้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับได้32นะครับเราลองนะครับกริดฟิลดูนะครับว่ามันจะเชื่อมให้ได้สวยไหม
เคผมวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยเราลองใช้ Loop Tools นะครับในการกระจาย Edge ให้มันขึ้นมามีระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับโอเคอันนี้จะดูสวยกว่าอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะให้สเปซด้านล่างเนี่ยตัวแนวนอนนะครับให้มันเท่ากันเนี่ยเราต้องเลือกนะครับ Edge แนวตั้งนะครับโอเคอย่างเงี้ยจะดูสวยกว่าส่วนด้านล่างก็ใช้นะครับ Grid Fill ด้านล่างใช้ Grid Fill ไม่ได้เพราะมันมี30ก่อนขอดูก่อน34นี้ใช้ไม่ได้นะครับ มันมีอยู่33นะครับ ถ้ามี33เราลองเช็กนะครับเฟซด้านบนอีกครั้งนะครับมี31ด้านล่างมี33นะครับวิธีการนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเพิ่มนะครับลองดูนะครับมันก็จะเป็นเลขจะเป็นเลขคู่แล้วเราก็ใส่ Grid Fill เข้าไปอีกทีนะครับโอเคตัวนี้นะครับก็ Grid Fill เข้าไปเหมือนกัน เวลาเราเลือก Sharp Edge นะครับเราสามารถเลือก Select แล้วก็ Sharp Edge ได้เลยนะครับมันก็จะเลือกให้ตามองศานะครับที่เรากำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม Spot Edge เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ Sub-D Modifier นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับอันเนี้ยก็คือนะครับวิธีการนะครับในการแก้ไขอ็อบเจกต์ที่มาจาก Boolean Workflow นะครับซึ่งถ้าเราทำ Boolean Workflow เนี่ยถ้าเราไม่ได้คำนวณเรื่องการวางจุดตัดหรือว่าเราไม่ได้มีแผนการที่เราจะเอาชิ้นงานเนี่ยนำมาแปลงเป็นซับดีอยู่แล้วเนี่ยการคลีนของเราเนี่ยก็จะลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเราวางแผนไว้แล้วโอเคงานตัวนี้นะเราอยากจะตัดโดยใช้ Boolean นะครับเราค่อยแปลงนะครับควรจำไว้เสมอนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเราวางณจุดตัดหรือจุดรวมนะครับเราดูนะครับว่าให้ Edge หรือ Vertices เนี่ยมันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับช่วยให้การ Clean up ของเราง่ายขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเช็คอย่างแรกนะครับเรื่องเฟสนะครับไม่ต้องมันควรไม่ต้องสลับด้านนะครับถ้าสลับด้านเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ผมสาธิตให้ดูนะครับต้องเช็คเสมอนะครับไม่งั้นบางทีเรางงว่าอยู่ดีๆเราบูล e นไปเนี่ยมันไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเวลาวิธีแก้นะครับเราก็ดู Edge Flow นะครับ เป็นหลักนะครับ Edge Flow ก็คือตามนี้นะครับ Flow ไปตามรายละเอียดนะครับหมายความว่าตัวเนี้ย Flow ต้องเป็นวงกลมนะครับเพื่อให้มันขึ้นเป็นBoolean วงกลมขึ้นมาได้นะครับแล้วก็กระจายนะครับ Edge ให้มีระยะห่างที่เท่าๆกันนะครับเพื่อให้ชิ้นงานนะครับออกมา
ดูสวยมากที่สุดนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นอ่าในอุดมคติของ Topology ที่ดียังไงก็ต้องลองไปฝึกกันนะครับฝึกวันละ1ชิ้นนะครับเราฝึกจาก Boolean นะครับเรา Boolean ท่ายากๆก็ได้นะครับแล้วลองแก้ไขดูเราจะเจอปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ